ว่าเดี๋ยวมาดูหมายนี้นะครับโคตรน่าโดนเป็นนี้แหน่นะครับแหน่ร่องบางครับแล้วก็มีพื้นที่ว่างด้วยสวยเลยจำลองครับกบยางแค่คันจิ๋วนะครับหน้าโดนปลาช่อนใหญ่มากเลยกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วครับใกล้ๆสายบินเนี่ยเรียบร้อยเลอะเลยเต็มเสื้อเลยก็วิบปั๊บขึ้นมันบกเลยตัวเล็กครับเนี่ยเหมาะมากกับปลาช่อนน้อยครับตัวนี้ก็คือตัวใหญ่มันก็กัดติดนะครับผมลองมาแล้วครับมาสักพักใหญ่ได้ไซส์ประมาณโล3ตัวครับลงคอเลยด้วยกบยางแก้คันจิ๋วครับตัวนี้เลยโอเคครับตัวน้อยครับแต่ว่าคุณภาพดีมากตัวนี้บอกเลยครับวัดปลาติดง่ายมากกบยางแก้คันจิ๋วนะครับตัวเบ็ดขนาดเบอร์1ครับในเรื่องโอเคครับผมฝากไว้นะครับเดี๋ยวเร็วนี้สุดยอดมากครับผม